สวัสดีค่ะ Easy Food by ชยานะคะ วันนี้มาชวนทุกคนทำเค้กฝอยทองค่ะ ก่อนอื่นเราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 2-3 ฟองค่ะ แป้งเค้ก น้ำตาลทรายส่วนที่ 1 ค่ะ ฝอยทองค่ะ ผงฟูค่ะ นมสด น้ำเปล่า เกลือ น้ำตาลทรายส่วนที่ 2 ค่ะ ทีมออฟทาท่า น้ำมันพืชและกลิ่นวานิลาค่ะเตรียมวัตถุดิบครบแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำฝอยทองค่ะไปใส่ในพิมพ์คัพเค้กค่ะปริมาณของฝอยทองที่ใส่ในแต่ละถ้วยก็แล้วแต่ความต้องการของเรานะคะถ้าชอบหวานมากชอบฝอยทองเยอะก็ใส่เยอะหน่อยค่ะแต่ถ้าชอบหวานน้อยชอบแบบฝอยทองน้อยๆก็ใส่น้อยนะคะหลังจากใส่ฝอยทองครบทุกถ้วยแล้วนะคะก็ให้เรากดฝอยทองแนบไปกับพิมพ์เค้กค่ะกดลงไปให้แน่นติดกับพิมพ์เค้กเลยนะคะเพื่อที่ว่าเค้กจะได้ออกมาสวยนะคะแล้วก็จะไม่หลุดล่อนค่ะหลังจากที่เราเตรียมฝอยทองเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำตัวเค้กกันค่ะเริ่มจากการแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะออกจากกันค่ะโดยใช้ไข่ไก่เบอร์ 2ทั้งหมด3ฟองนะคะพอแยกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปผสมส่วนของไข่แดงค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่แดงค่ะตามด้วยเกลือค่ะน้ำเปล่าและนมสดค่ะจากนั้นใส่น้ำมันพืชค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะเสร็จแล้วใช้ตะกร้อค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้งเค้กค่ะใส่แป้งเค้กและผงฟูนะคะลงไปบนที่ร่อนค่ะจากนั้นก็ร่อนแป้งลงในส่วนผสมของไข่แดงค่ะเมื่อร่อนส่วนผสมครบหมดแล้วนะคะก็ให้ใช้ตะกร้อมือค่ะคนเร็วๆนะคะเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันอย่าให้เหลือเม็ดแป้งนะคะจากนั้นก็พักส่วนผสมนี้ไว้ค่ะต่อไปเรามาตีไข่ขาวนะคะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยค่ะจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าค่ะตีต่อด้วยความเร็วสูงนะคะแล้วก็ทยอยแบ่งใส่น้ำตาลทรายค่ะเราจะทยอยแบ่งใส่น้ำตาลทรายจำนวน3ครั้งนะคะตีด้วยสปีดสูงค่ะตีที่ส่วนผสมของไข่ขาวนะคะเป็นสีขาวนวลค่ะมีลักษณะเป็นริบบอนแล้วก็ตั้งยอดอ่อนนะคะพอส่วนผสมตั้งยอดอ่อนแบบนี้แล้วเราจะตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30 วิค่ะเพื่อตัดอากาศนะคะต่อไปเราจะนำไข่ขาวที่ตีได้นี้นะคะไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงและแป้งที่เราทำไว้นะคะโดยเราจะแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด3ครั้งค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะคนตะล่อมด้วยความเบามือค่ะหรือใครจะถนัดใช้ไม้พายก็ได้นะคะคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือค่ะเพื่อเค้กจะได้ไม่มีฟองอากาศนะคะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเรานำไปใส่ในพิมพ์เค้กค่ะเทส่วนผสมลงไปในคัพเค้กนะคะที่เรากรุฝอยทองไว้นะคะใส่ในปริมาณที่เกือบเต็มนะคะในแต่ละถ้วยค่ะสูตรนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบเป็นแบบคัพเค้กก็สามารถทำใส่เป็นถาดหรือว่าเป็นพิมพ์เค้กแบบวงกลมก็ได้นะคะค่ะพอเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรานำไปอบค่ะเราจะอบแบบรองน้ำนะคะให้นำพิมพ์นะคะใส่ในถาดที่ใหญ่กว่านะคะแล้วก็เทน้ำไปลงไปในถาดค่ะแล้วก็นำเข้าอบค่ะใช้ไฟ170องศานะคะนาน 30-35 นาทีค่ะเป็นไฟบนล่างนะคะพอเค้กสุกออกแล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นบนตะแกรงแบบนี้นะคะพอเค้กเย็นแล้วเราก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะเสร็จแล้วค่ะเค้กของเราสวยๆแบบนี้เลยค่ะถ้าใครชอบหวานน้อยก็จะใส่ฝอยทองน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะค่ะเดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะเนื้อเค้กมีความนุ่มฟูมากค่ะพอกดลงไปเนื้อเค้กก็จะเด้งกลับมาเลยนะคะแบบนี้ค่ะถ้าเราชอบหวานน้อยนะคะก็ลองเลือกฝอยทองที่หวานน้อยดูนะคะค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กฝอยทองของเราทำง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ